สวัสดีเป็นไงกันบ้างหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาถึง3บทซึ่งเป็นเรื่องของตัวสถาปัตยกรรมของ Android เนื้อหาก็เริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะยังมีเรื่องน่าสนใจอีกมากที่น่าเรียนรู้เกี่ยวกับแอปอ่าและในบทที่4นี้เราก็จะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องของ Android Activity ในบทที่3ที่ได้เกริ่นกันไปแต่ในบทนี้เราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของมันขอทบทวนเรื่องที่เราได้เกริ่นนำไปก่อนหน้านั้นในบทที่3ในเรื่องของ Android Activity และในบทที่4นี้เป็นเรื่องนี้อย่างเดียวเลยอย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปว่า Activity คือส่วนที่นำเสนอหน้าตาการทำงานแสดงผลในหน้า Single Screen หรือหน้าจอหน้าเดียวที่แสดงพร้อม UI ของแอปในแต่ละหน้านั้นในความหมายแอปก็คือชุดของ Activity ที่ทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในโปรแกรมเดียวกันโดยที่ Activity นี้จะมีทั้งหน้าจอสกรีนของการแสดงผลและคุณลักษณะหรือฟีเจอร์ที่เป็นการกำหนดค่าต่างๆของ Activity และ Activity ในแอปยังสามารถเรียกใช้งาน Activity ในแอปอื่นๆได้ด้วยความสามารถพื้นฐานนี้ทำให้เราสามารถเขียน Activity หรือหน้าจอ Single Screen หลายๆหน้าจอ Activity มาผูกการทำงานเข้าหากันจนพัฒนาเป็นแอปได้นี่แหละและขอทวนเรื่องวัฏจักรของแอปกันบ้างก็จะมีวงรอบสถานะตามนี้เริ่มตั้งแต่แอปถูกเรียกใช้งานก็จะมีสถานะ Create เพื่อสร้าง Instance ของแอปขึ้นมาแล้วเข้าสู่สถานะ Started เพื่อทำงานมันก็จะโผล่เห็นหน้าจอจากนั้นยังคงสถานะ Resume คือยังทำงานให้เห็นต่ออยู่แล้วเข้าสถานะ Pause เพื่อพักการทำงานอาจยังเห็นอยู่บ้างบางส่วนจนเข้าสู่สถานะ Stop ที่แอปหยุดการทำงานซึ่งก็จะไม่โผล่ให้เห็นแล้วและสุดท้ายก็จะเข้าสู่สถานะ Destroy คือทำลาย Instance ของตัวเองของแอปเพื่อคืนพื้นที่หน่วยความจำให้แก่ระบบก็นี่จะเป็นวัฏจักรของการทำงานของแอปและในระหว่างที่แอปทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมาให้เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็จะเป็นไปตามวัฏจักรสถานะของแอปตามในรูปทีนี้มาดูวัฏจักรชีวิตของ Activity กันบ้างซึ่งมันก็กลืนกินกันในวัฏจักรของแอปไปด้วยกันนี่แหละเทียบกันระหว่างโค้ดกับสเตจการทำงานโดยแบ่งช่วง Lifetime ที่น่าสนใจออกเป็นช่วงๆต่างๆนี้ช่วง Entire Lifetime คือช่วงเวลาทำงานทั้งหมดของ Activity คือเมื่อ Launch ทำงานก็ทำการ Call on Create ทำงานไปจนถึง Call on Destroy ก็ Shut down ช่วง Visible Lifetime คือช่วงที่แสดงให้เห็นไม่ว่าจะ Full Screen หรือ Partial ก็คืออยู่ตั้งแต่ Call on Start ไปจนถึง Call on Stop โดยที่เมื่อ Stop ไปแล้วก็จะอยู่ใน Background Process มองไม่เห็นหลุดจากส่วนของ Window Manager และสามารถ Kill Process ได้โดยระบบถ้าต้องการหน่วยความจำคืนช่วง Foreground Lifetime คือช่วงที่ Activity Running อยู่บนหน้าจอคือช่วงตั้งแต่ Call on Resume ไปถึง Call on Pause เมื่อ Pause ก็คือยังทำงานหยุดชั่วคราวปิดครอบการทำงานด้วย Activity อื่นๆที่ User เปิดแทรกขึ้นมาเราจึงต้องทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจการกระโดดไปมาอย่างสเตตต่างๆของ Activity เพื่อที่ว่าตอนเขียนโปรแกรมเพื่อเรียก Event State หรือที่เรียกว่าการ Callback จะได้เรียกใช้งานอย่างถูกต้องเพราะถ้าเรียก Last State หรือ Callback ไม่ถูกก็อาจจะเกิด Occur Error ขึ้นได้โดยในรูปแบบการ callback เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าจะ callback ได้อย่างถูกต้องด้วยวิธีที่ถูกต้องอย่างในขณะที่กำลังอยู่ในสถานะ on create และกำลังทำอย่างอื่นไปด้วยอาจจะเกิดให้ก่อปัญหาในขณะที่เราสวิตช์แอปไปมาเช่นขณะที่กำลังหมุนจอในขณะเดียวกันก็มีการเรียก call on destroy หรือ call on create อยู่ด้วยและถ้าเราเขียนโปรแกรมการ callback มาไม่ครอบคลุมเหตุการณ์ก็จะเกิด error แอปของเราก็จะล่มได้เลี่ยงได้จึงต้องพิจารณาที่จะต้อง save state การทำงานโดยเรียก call on save instance state เพื่อยังคงรักษาสถานะ state ของแอประหว่างสวิตช์ไปมาได้มาพิจารณาการใช้งาน call on create กันในการใช้งาน call on create จะถูก call สร้าง activity เพื่อใช้สร้าง start แอปใหม่นอกเหนือจากนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำการหมุนจอมือถือหรือ rotate screen ก็จะมีการเรียกใช้ call set content view เพื่อตั้งค่า UI layout ใหม่ก็จะมีการ call on create ของ activity ใหม่อีกรอบและเนี่ยก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมขณะตอนหมุนจอก็ต้องมีการ call on create เพราะบางครั้งอาจจะมีการใช้ layout ในรูปแบบที่แตกต่างกันและภายหลัง call on create ไปแล้วสเตตอื่นๆที่จะถูกเรียกหลังจากนั้นก็ตามมาคือ call on start คือ call เพื่อ start activity
และเป็นช่วงก่อน Activity จะแสดงผล Call on Resume ก็คือ Call ก่อนที่ Activity จะทำการรับ Input ของ User Call on Pause คือ Call เมื่อ Activity อื่น Call on Resume ให้ทำงานแทน Activity ปัจจุบันและเก็บสถานะ Activity ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไว้ Call on Stop คือ Call เมื่อ Activity ไม่เห็นแสดงแล้วซึ่งก็เป็นไปตามวัฏจักรชีวิตของ Activity ที่เราได้เห็นเรื่องต่อไปที่เราจะกล่าวถึงก็คือ UI ของ Activity ซึ่งเป็น UI Component ที่มาจาก View Class โดยที่เป็นชุดรูปเหลี่ยมที่ให้ User ใช้ในการกรอกคลิกหรือปฏิสัมพันธ์ต่างๆเราเรียกว่า View Control ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งสกรีนหรือเป็นแค่รูปชิ้นส่วนเล็กๆในหน้าจออย่าง UI ของ Widget โดยทางเทคนิคก็คือหน้าต่างมุมมองเล็กๆของ Small View ส่วน UI Component ของ Activity นั้นประกอบด้วยกลุ่ม View Control พร้อมพิกัดจะถูกกำหนดกำกับการแสดงไว้ในไฟล์ชุด Layout XML ของโปรเจกต์ที่เราได้กล่าวไปแล้วในเรื่องโครงสร้างโฟลเดอร์ของ Android App Project ในบทก่อนหน้านั้นใน Android App ทุกโปรเจกต์จะต้องมีไฟล์ Android manifest.xml ใน root ของโปรเจกต์ source set โดยในไฟล์อธิบายข้อมูลที่จำเป็นของแอปสำหรับ Android Build Tool Android OS และ Google Play Activity ก็เช่นกัน Activity Component ทุกตัวต้องกำหนดไว้ในไฟล์ Android manifest.xml โดยที่ Activity จะต้องถูกเรียกให้ Action ผ่าน Intent ในการเรียกใช้ Activity ตัวใหม่สามารถกระทำโดย Create Instance ของ Intent เพื่อนำมาสั่งเรียก Activity ตัวใหม่นั้นตามตัวอย่าง Source Code ที่แสดงให้เห็นนี้จากที่เราได้เรียนรู้ว่า Android App ประกอบด้วยหลายๆหน้าจอของ Activity หรือแอปก็คือกลุ่มทำงานของชุด Activity ซึ่งหน้าเดียวของแอปหรือ Single Screen ก็คือการทำงานของ Activity แล้ว Activity ยังสามารถแยกย่อยลงไปอีกได้ไหมคำตอบก็คือได้เราเรียกว่า Fragment ซึ่งเป็นชุดของ Sub Activity โดยที่ Activity สามารถสร้างได้จาก Fragment หลายๆอันโดยที่แต่ละอันจะมีฟีเจอร์หรือคุณสมบัติของตัวมันเองเรื่องนี้มีประโยชน์เมื่อเราต้องการที่จะย้ายหรือเรียงลำดับคอมโพเนนต์ที่มีขนาดและการหมุนที่ต้องแสดงแตกต่างกันและแฟกเมนต์ก็มีการแสดงผลการควบคุมการทำงานสอดคล้องกันตามสถานะวัฏจักรของ Activity ซึ่งเป็นตัวหัวเรือใหญ่ของมันเองคุณสมบัติของ Fragment คือมี Life Cycle Call ของตัวมันเองมี Layout ของตัวมันเองมี View ของตัวมันเองพอมาดูไป Fragment ก็ไม่ต่างอะไรกับ Activity เลยและในการเพิ่ม Fragment แค่เพิ่ม Instantiate อันนั้นเข้าไปใน Layout ของ Activity ประโยชน์หลักของ Fragment คือสามารถที่จะ Reusability คือสามารถนำเอาโค้ดหรือดีไซน์ของเก่ามาใช้ใหม่ได้และ Addressability คือสามารถที่จะระบุการเข้าถึงตำแหน่งที่อยู่ได้โดย Fragment นั้นสามารถจัดการโดยผ่าน Fragment Manager และสามารถสลับไปมาระหว่างที่แอปกำลังทำงานได้ Fragment ที่อยู่ใน Activity เดียวกันสามารถยอมแบ่งปันชุดข้อมูลร่วมกันระหว่าง Fragment ด้วยกันเป็นยังไงกันเข้มข้นกันทุกนาทีแล้วสินะสำหรับเนื้อหาของ Android ในบทนี้ที่เราได้เรียนรู้กันถึง Activity Life Cycle ของมันการ Callback ของมันและ Fragment ที่มีคุณสมบัติไม่ต่างอะไรกับ Activity เรื่องเหล่านี้มีประโยชน์ในการเขียนแอปหากมีเวลาก็ควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับเรื่องนี้แล้วเราจะกลับมาพบกันในครั้งหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันต่อได้ที่นี่สวัสดีจ้า